สวัสดีครับอยู่กับผมแอดฟุกนะครับวันนี้ผมมีอนิเมะที่จะมาสปอยชื่อเรื่องว่าซาซากิกับพีจังเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่าและก่อนที่จะไปรับชมนั้นแอดฟุกขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผู้กล้าสายสปอยด้วยนะครับและในตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับเริ่มต้นแค่20 บาทหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนชาวผู้กล้าอย่างเราแล้วล่ะก็อย่าลืมเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดเรื่องมาในตอนที่ 1มีคุณลุงคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาซากิเขานั้นเตรียมตัวที่จะไปทำงานแต่ก่อนที่เขาจะไปทำงานเขาก็เอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านแต่ทว่ามีอีกาตัวหนึ่งกำลังมองเขาอยู่เขาเลยรีบไล่อีกาตัวนั้นไปแต่ทว่ามีนักเรียนสาวคนหนึ่งเข้ามาทักทายกับเขาจากนั้นซาซากิก็เดินทางไปที่ทำงานในระหว่างที่เขาทำงานอยู่นั้นก็มีรุ่นน้องมาขอความช่วยเหลือด้านงานเอกสารซาซากิก็เลยบอกรุ่นน้องว่าเขาจะเป็นคนจัดการให้ในระหว่างที่เขาทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้นเขาได้ยินพนักงานข้างหลังของเขาคุยกันถึงเรื่องแมวที่น่ารักและก็ได้รู้ว่าซาซากินั้นก็ชอบแมวเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าเขาจะชอบหมามากกว่านะจู่ๆหัวหน้าก็ส่งงานให้เขาอีกแล้วและเขาก็เล่าให้ฟังว่านี่เป็นเรื่องปกติของที่ทำงานเขาเข้ามาทำงานอยู่ที่บริษัทที่เงินเดือนก็ธรรมดาเขาใช้ชีวิตตามปกติและคอยช่วยเหลือสังคมของบริษัทมาโดยตลอดแต่ตัวเขานั้นก็ไม่เคยบ่นเลยสักนิดในระหว่างที่เขาทำงานอยู่นั้นรุ่นน้องก็มาชวนเขาไปทานข้าวแต่ถ้าว่าเงินของซาซากินั้นกำลังช็อตอยู่น่ะเอาไว้ค่อยชวนที่หลังก็ได้นะแต่รุ่นน้องเต็มใจที่จะเลี้ยงข้าวเองแต่ซาซากิก็ปฏิเสธเอาไว้เงินเดือนออกครั้งหน้าค่อยชวนไปใหม่ก็ได้นะหลังจากนั้นเขาก็กลับมาจากที่ทำงานเขาก็ได้แวะซื้อข้าวกล่องมาพอเขากลับมาถึงห้องเขาก็ได้เจอกับนักเรียนสาวที่มาทักทายเขาอีกแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้นั่งทานข้าวและก็ได้ดูวิดีโอความน่ารักของหมาแมวอีกด้วยในวันต่อมาเขามีความคิดที่จะหาสัตว์เลี้ยงเขาคิดว่าจะไปซื้อน้องหมากับน้องแมวซะหน่อยแต่ว่าราคามันก็แพงเกินไปและช่วงนี้รายจ่ายก็เยอะขึ้นด้วยเขายืนเลือกอยู่สักพักจู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างเล็กๆแหลมๆพูดออกมาว่าเลือกฉันสิจากนั้นซาซากิก็เดินตามเสียงนั่นไปแล้วก็ได้พบกับนกกระจอกชวาสุดน่ารักนกกระจอกตัวนั้นได้พูดบอกมาว่าเลือกฉันสินั่นทำให้ซาซากิถึงกับตกหลุมรักเลยล่ะหลังจากนั้นซาซากิก็ซื้อมาจนได้และเขาหลงไหลในความน่ารักของนกกระจอกชวาสุดๆจากนั้นซาซากิก็เริ่มคิดจะตั้งชื่อให้มันแต่จู่ๆนกนั่นก็พูดขึ้นมาว่าข้ามีชื่อว่าปีเอกาโลเป็นชาวต่างโลกและปราชญ์ของดวงดาวนั่นทำให้ซาซากิถึงกับตกใจนิดหน่อยแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะก็คิดว่านกพันนี้ก็คงพูดได้เหมือนคนแหละแต่ถ้าว่านกนั่นก็ย้ำอีกว่าเขาชื่อว่าปีเอกาโลแต่ซาซากิพูดชื่อของปีเอกาโลพูดไปพูดมาก็ออกเสียงว่าพีจังเขาคิดว่าชื่อพีจังก็ดีเหมือนกันนะและอีกอย่างถ้าเกิดเลี้ยงให้เชื่องกับมนุษย์แล้วก็พีจังอาจจะมาเกาะแขนและสื่อสารกับมนุษย์ก็ได้นะจากนั้นซาซากิจะลองพิสูจน์กับพีจังเขาเลยถามกับพีจังว่าวันนี้อยากกินอะไรหรอพีจังก็ตอบกลับมาว่าเขาอยากกินชาโตปิยองกับเนื้อวัวโกเบเพราะพีจังนั้นได้ยินมาจากเจ้าของร้านบอกว่าอาหารนี้มันเยี่ยมยอดจังเลยซาซากินี่ถึงก็ตกใจเป็นนกอะไรพูดสักข้องเชียวนะซาซากิเลยถามว่าเป็นอาหารเม็ดตรงนั้นไม่ได้หรอพีจังก็บอกว่ามันไม่อร่อยนะและอีกอย่างนะไอชาอะไรยองๆกับไอเนื้อวัวโกเบน่ะซาซากิไม่มีเงินซื้อหรอกเขาเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาของแพงๆพวกนั้นเขาไม่มีตังค์ซื้อหรอกแต่เขายังมีหมู3 ชั้นที่แช่เอาไว้อยู่นะเอามาทดแทนได้ไหมจู่ๆพีจังก็พูดขึ้นมาว่าไม่มีเงินก็ออกไปหาสิจู่ๆพีจังก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าเขานั้นถูกขับไล่มาจากต่างโลกแล้วมาเกิดใหม่ในร่างนี้เขาได้คิดอะไรหลายๆอย่างและเขาต้องการที่จะกลับไปในต่างโลกให้ได้แต่เขาก็คิดอีกว่าถ้ากลับไปแล้วจะทำยังไงต่อตอนนี้เขาก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเขาจะใช้ชีวิตตามใจชอบไปเลยสิซาซากิดันเข้าใจที่พีจังพูดซะงั้นเขาคิดว่าตัวเองนั้นที่ทำงานอยู่บริษัทและเป็นทาสของบริษัทยังไงซะเขาควรออกมาใช้ชีวิตอย่างอิสระและตามใจตัวเองดูสักครั้งหรือว่าเราควรอยากทำอะไรที่เราอยากทำให้เต็มที่ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่จู่ๆพีจังก็บอกว่าถ้าเราอยากใช้ชีวิตอิสระในโลกใบนี้จะต้องมีผู้ร่วมมือด้วยเพราะงั้นพีจังจะร่วมมือด้วยและการหาเงินสำหรับเขานั้นมันไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้างั้นพีจังกับซาซากิก็ทำพันธสัญญากันเสร็จจู่ๆก็มีวงเวทออกมาพีจังบอกว่าเขาจะมอบพลังส่วนหนึ่งให้กับซาซากิหลังจากที่มอบพลังส่วนหนึ่งให้สำเร็จพีจังก็บอกให้ซาซากิเปิดกรงให้เขาเดี๋ยวนี้ถึงซาซากิไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าเขาควรสนิทกับพีจังไว้ก่อนจะดีกว่านะหลังจากที่เปิดกรงมาพีจังก็มาก่อไหล่ซาซากิก็ชมพีจังว่าน่ารักสุดๆเลยพีจังได้บอกกับซาซากิว่าเขาได้มอบพลังส่วนหนึ่งให้กับเขาแล้วอย่างน้อยร่างกายคงไม่แหลกเหลวเพราะผลจากการใช้เวทมนต์หรอกนะจากนั้นพีจังก็ได้พาซาซากิวาร์ปไปที่1พอวาร์ปมาถึงซาซากิก็ถามกับพีจังว่าที่นี่มันที่ไหนพีจังก็เลยบอกว่าที่นี่คือโลกก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นร่างนี้ที่นี่คือเมืองเอเทียมราชอาณาจักรแฮสตอนนี้ซาซากิก็ได้รู้แล้วว่าที่นี่คือต่างโลกสินะในวันต่อมาซ
ซาสกิก็มาทำงานปกติแต่ถ้าว่ารุ่นน้องสงสัยว่าทำไมรุ่นพี่ซาสกิถึงมาเช้าจังเพราะวันนี้รถไฟมันสายเกือบทุกขบวนเลยรุ่นน้องสงสัยว่าหรือว่ารุ่นพี่ไปเข้ายิมก่อนงั้นหรอถึงมาที่นี่ซาสกิก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้ไปยิมหรอกแต่ว่ารุ่นน้องก็ยังคงสงสัยจากนั้นรุ่นน้องก็เลยบอกกับรุ่นพี่ซาสกิว่าขอเวลาคุยแป๊บนึงได้หรือเปล่าหลังจากที่ได้มาคุยรุ่นน้องก็ได้บอกกับรุ่นพี่ซาสกิว่าเขาจะลาออกจากบริษัทในเดือนหน้านี้และเขาอยากให้รุ่นพี่ซาสกิมาร่วมมือด้วยเพราะเขานั้นจะไปทำงานใหม่ที่รายได้ดีกว่านี้และจะทำให้กลายเป็นบริษัทตัวท็อปให้ได้เลยแต่เรื่องนั้นซาสกิต้องขอเวลาคิดก่อนรุ่นน้องก็พยายามไกล่เกลี่ยให้รุ่นพี่ซาสกิมาร่วมมือด้วยแต่ซาสกิบอกว่าเขามีธุระส่วนตัวอยู่น่ะเพราะว่าไม่นานมานี้เขาได้เพิ่งซื้อสัตว์เลี้ยงมาเขากำลังยุ่งอยู่กับสัตว์เลี้ยงน่ะตั้งแต่วันที่เขาได้พบกับพีจังและได้ไปต่างโลกชีวิตของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็คือการใช้เวทเคลื่อนย้ายทำให้เขามาที่ทำงานโดยไม่ต้องเร่งรีบและอีกอย่างการที่ไม่ได้เร่งรีบก็ทำให้เขาไม่ได้เกิดความเครียดและอีกอย่างตอนนี้เขากำลังคิดทำการค้าขายระหว่าง2โลกโดยการค้าขายให้กับคนใหญ่คนโตหรือพวกขุนนางอาจจะขายได้กำไรดีแต่ก่อนอื่นเขาก็ต้องมาซื้อของแล้วก็ต้องเตรียมตัวไปพบคนบริษัทของเมืองนั้นซะก่อนและดูเหมือนว่าช่วงนี้เขานั้นดวงจะดีขึ้นเขาถูกรางวัลที่ร้านสะดวกซื้อจากนั้นเขาก็ได้ขนของมาเต็มไม้เต็มมือพอมาถึงหน้าห้องเขาก็ได้เจอกับเด็กนักเรียนสาวมาทักทายเขาที่หน้าห้องอีกแล้วแต่จู่ๆท้องของเด็กนักเรียนสาวก็ร้องสะดังเลยซาสกิเลยยื่นขนมให้กับเด็กนักเรียนสาวเธอได้ขอบคุณเขาหลังจากนั้นซาสกิก็เข้ามาในห้องจากนั้นซาสกิและพีจังก็เดินทางไปต่างโลกพีจังได้พาซาสกิมาที่บริษัทฮามันหนึ่งในบริษัทคนกลางของขุนนางที่ปกครองในเมืองนี้ซาสกิสงสัยว่าถ้าจะเอานกเข้าไปด้วยจะไม่เป็นอะไรหรอทางงานก็บอกไปว่าเป็นอสูรรับใช้ก็คงไม่มีปัญหาหรอกพอเขาได้เอาสินค้ามานำเสนอทางบริษัทก็ได้ตกลงรับสินค้าและก็ได้จ่ายมา400เหรียญทองถ้าตีเป็นเงินเยนก็ประมาณ400ล้านจะบอกว่าของที่ต่างโลกนั้นถ้าจะซื้อทีก็ต้องมีขั้นต่ำเป็นล้านแต่ในระหว่างนั้นคนของบริษัทก็สงสัยว่ากระดาษกับปากกานี่คุณซาสกิรับมาจากที่ไหนหรอซาสกิก็ไม่สามารถบอกแหล่งที่มาได้หรอกนะตอนนี้เข้าทางซาสกิสุดๆเลยตอนนี้กระดาษกับปากกานั้นยังไม่ได้ขายให้กับบริษัทอื่นและเขาใช้จังหวะนี้สารสัมพันธ์ไมตรีกับบริษัทที่นี่ซะเลยหลังจากนั้นซาสกิก็มาทำงานอย่างปกติและชีวิตของเขากับต่างโลกก็มาเจรจาธุรกิจกันอยู่เรื่อยๆชีวิตประจำวันของเขานั้นเริ่มเปลี่ยนไปมีช่วงหนึ่งที่เขาต้องจำคาถาเคลื่อนย้ายกว่าจะจำคาถาได้ก็รอซะยาวเลยดูเหมือนชีวิตจะปกติดีแต่แล้วก็มีวันที่เกิดปัญหาขึ้นก่อนถึงเวลาพักเที่ยงซาสกิอยู่ในห้องน้ำเขาใช้เวลานี้ขอท่องคาถาสักหน่อยแล้วกันแต่ถ้าว่าคาถาที่เขาท่องออกมามันเป็นคาถาไฟจนทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นยังไงล่ะเขาเลยเล่าเรื่องนี้ให้กับพีจังฟังพีจังก็ได้ชื่นชมเขาและคิดว่านายมีความเข้ากันมากกว่าที่เขาคิดอีกนะเพราะว่าซาสกินั้นสามารถท่องคาถาสำเร็จภายในครั้งเดียวซาสกิก็รู้สึกดีใจที่พีจังชมเขาหลังจากที่เขาออกมาจากร้านอาหารเขาคิดว่าเขาควรที่จะขยายไปทำธุรกิจด้านอาหารบ้างนะและทันใดนั้นเองจู่ๆพวกพ่อครัวก็ได้ถีบเด็กฝึกงานออกมาซาสกิใช้จังหวะนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ซะเลยเขาเข้าไปถามกับเด็กฝึกงานว่าทำไมรังเกียจช่วยเล่าสถานการณ์มาหน่อยได้ไหมและชายหนุ่มผมแดงคนนี้มีชื่อว่าเฟนเขาทำงานเป็นเด็กฝึกงานมาตั้งแต่เด็กนั้นเขาได้พัฒนาตัวเองและพัฒนาฝีมือด้านอาหารจนกลายมาเป็นในฐานะคนครัวคนหนึ่งแต่ถ้าว่าก็เจอเพื่อนร่วมงานอิจฉาเข้าไอ้พวกเพื่อนร่วมงานก็เลยกุเรื่องมาว่าเขานั้นแอบไปขโมยเงินที่ร้านอาหารจนทำให้เขาถูกไล่ออกมาซาสกิเห็นแววในตัวเฟนว่าเขานั้นสามารถเป็นพ่อครัวที่เก่งกาจได้เขาเลยชวนเฟนมาเปิดร้านอาหารด้วยกันไหมเฟนนี่ถึงกับตกใจแน่นอนว่าซาสกิจะให้เฟนเป็นผู้จัดการเลยหลังจากนั้นเขาก็ไปพบคนของบริษัทฮามันเพื่อติดต่อจัดอุปกรณ์เปิดร้านและแล้วเขาก็ได้เปิดร้านอาหารทำเลดีแถมยังติดถนนสายหลักอีกด้วยเปิดไม่กี่วันลูกค้าก็เข้ามาเต็มร้านและซาสกิก็จ่ายเงินให้กับเฟนไม่รู้จะตอบแทนยังไงต่อจากนี้เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับหลังจากนั้นซาสกิกับพีจังก็มากินอาหารกันพีจังถามกับซาสกิว่าแผนการร้านอาหารไม่ได้อยู่ในแผนการที่ซาสกิตั้งไว้สินะแต่ที่ซาสกิทำก็เพื่อพีจังยังไงล่ะจะได้กินอาหารอร่อยอีกอย่างนะไอชาไอยองอะไรนั่นน่ะถึงมันจะหายากก็เถอะแต่ว่ามีรสชาติที่คล้ายกันอยู่ทั้งหมดที่ทำก็เพื่อพีจังนั่นแหละและอีกอย่างนะเวลาเขาหิวก็สะดวกด้วยเพราะที่นี่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่นี่เซเว่นอีเลฟเว่นไม่ใช่ละเอาง่ายๆคือสะดวกกับทั้งสองเวลาหิวนั่นแหละหลังจากนั้นซาสกิก็เริ่มมาฝึกใช้เวทมนต์ฝึกเวทมนต์ไฟเวทมนต์น้ำเวทมนต์ดินแต่เวทมนต์เคลื่อนย้ายนั้นเขายังทำไม่ค่อยได้เขานั้นจะต้องฝึกฝนอีกเยอะหลังจากนั้นซาสกิกับพีจังก็ออกมาตามหาอุปกรณ์เพราะเขาได้ยินมาว่าพวกขุนนางนั้นชอบล่าสัตว์เขาเลยคิดจะหาอุปกรณ์ดีๆไว้สำหรับล่าสัตว์และแล้วซาสกิก็ได้มาเจอกับ
กับกล้องส่องทางไกลอันนี้น่าจะเหมาะกับการล่าสัตว์สุดๆเลยนะแต่จู่ๆพีจังก็สงสัยว่าอีของที่พลุงพลังนั่นมันคืออะไรกันซาสกิบอกว่านี่มันคือมีดอเนกประสงค์ในมีด1 เล่มนั้นมันมีอุปกรณ์อเนกประสงค์หลายๆอย่างรวมกันไว้อยู่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเจ้ามีดอเนกประสงค์นี่ไปเสนอขายด้วยแล้วกันและแล้วการเสนอขายก็เป็นไปได้สวยจากนั้นก็เป็นก้าวแรกที่เขาได้ขึ้นมาค้าขายกับขุนนางพวกเขาได้เจอกับไวเคามินเลอร์ผู้นำของเมืองนี้หลังจากที่มินเลอร์ได้ดูสินค้าแล้วเขาเลยถามกับซาสกิว่ามินเลอร์ได้ยินมาว่าซาสกินั้นมาจากทวีปอื่นและไอสินค้าตัวนี้ในทวีปอื่นขายตามตลาดทั่วไปหรือเปล่าหรือว่านี่มันคือสินค้าพิเศษซาสกิบอกว่าสินค้านี้คือสินค้าพิเศษที่มีจำกัดไว้เพียงแค่คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นมินเลอร์ถามอีกว่าไม่งั้นเจ้าเป็นคนที่มีฐานะสูงพอสมควรเลยไม่ใช่หรอถึงจะเป็นทวีปอื่นแต่จะให้ปฏิบัติตัวทัดเทียมเท่ากับขุนนางเพียงฝ่ายเดียวก็คงไม่ได้ซาสกิได้แต่คิดในใจถ้าเกิดเขาหลอกลวงเรื่องฐานะละก็คงเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเขาเลยบอกกับท่านมิลเลอร์ไปว่าเขาเป็นช่างฝีมือเรือของเขาล่มระหว่างการเดินทางเขาเลยถูกขึ้นซัดมาที่ทวีปนี้และสินค้าที่นำมานี้ก็มีก่อนหน้าอยู่แล้วและก็เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นใหม่เมื่อตอนอยู่ที่นี่ครับตอนนี้ท่านมิลเลอร์ก็เข้าใจแล้วนอกจากบริษัทฮามันแล้วให้เอาสินค้าพวกนี้มาเสนอท่านด้วยและนับจากนี้ไปท่านมิลเลอร์อนุญาตให้ซาสกิเข้าออกคฤหาสน์ได้หากมีเรื่องสงสัยในการใช้ชีวิตในเมืองนี้หรือมีสิ่งใดที่มีประโยชน์ต่อดินแดนข้าตอนนำสินค้าเข้ามาก็แนะนำได้เสมอและท่านมิลเลอร์จะแนะนำซาสกิให้กับคนในบ้านได้รู้จักเอาไว้และแล้วซาสกิก็ได้สร้างเส้นสายกับเจ้าเมืองไว้ได้ตามเป้าหมายแล้วการค้าขายที่ต่างโลกเป็นไปได้อย่างราบรื่นบริหารร้านอาหารและการเรียนรู้เวทมนต์ซาสกิรู้สึกได้เลยว่าการใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์ในต่างโลกนี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆในวันต่อมาวันนี้ซาสกิต้องไปงานเลี้ยงอำลารุ่นน้องพอเขาไปที่งานสังสรรค์อำลารุ่นน้องของเขาก็ถามกับเขาว่าเรื่องที่มาร่วมมือกับเขานั้นไม่ได้จริงๆสินะรุ่นน้องต้องขอโทษด้วยที่ตามตื้ออยู่บ่อยๆซาสกิสงสัยว่าทำไมถึงต้องการเขาไปด้วยล่ะรุ่นน้องก็บอกว่าเขาเห็นในความมุ่งมั่นของรุ่นพี่แถมช่วงนี้รุ่นพี่นั้นดูดีสุดๆไปเลยแต่ซาสกิคิดว่าก็คงเป็นเพราะเตียงนอนใหม่ละมั้งแต่เตียงนอนที่ว่านั้นมันเป็นเตียงนอนของต่างโลกมันทั้งนุ่มและสบายแถมยังยืดเหยียดได้แบบอิสระอีกด้วยถ้าเทียบกับของที่บ้านแล้วล่ะนะมันแคบสุดๆไปเลยเอาไว้วันหลังไปแอบนอนที่ต่างโลกดีกว่าจู่ๆก็มีข่าวรายงานว่ายังมีคนร้ายลอยนวลอยู่ในเมืองหลังจากที่งานอำลารุ่นน้องจบลงทุกคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านในระหว่างทางที่ซาสกิกำลังเดินกลับอยู่นั้นจู่ๆก็มีพลังเวทน้ำแข็งพุ่งเข้ามาใส่เขาแต่โชคดีที่เขาสามารถหลบได้และซาสกิก็ได้หันไปเห็นคนร้ายที่กำลังจับตัวหญิงสาวคนหนึ่งเอาไว้จากนั้นคนร้ายมันได้เปลี่ยนสภาพแขนตัวเองกลายเป็นดาบมันจงใจจะฆ่าหญิงสาวคนนั้นซาสกิไม่รู้จะทำยังไงจะหนีดีไหมแต่ถ้าหนีไปหญิงสาวคนนั้นคงไม่รอดแน่ๆและทันใดนั้นเองซาสกิก็ได้ใช้เวทน้ำแข็งโจมตีใส่คนร้ายแต่ดูเหมือนว่าคนร้ายจะไม่มีทางแก้น้ำแข็งของเขาได้ซาสกิถึงกับคิดหนักไม่งั้นซาสกิจะกลายเป็นฆาตกรซะเองแต่จู่ๆหญิงสาวคนนั้นก็ได้ใช้เวทมนต์ละลายน้ำแข็งซึ่งตอนนี้เองก็สามารถจัดการคนร้ายได้แล้วซาสกิกำลังถามกับหญิงสาวคนนั้นว่าเป็นอะไรไหมแต่จู่ๆหญิงสาวคนนั้นก็ชักปืนออกมาเธอถามว่าไปเอาพลังพิเศษมาจากไหนแล้วได้ลงทะเบียนไว้หรือเปล่าซาสกิก็สงสัยผู้มีพลังพิเศษคืออะไรหรอเธอเลยถามไปอีกว่านายใช่คนที่ยิงเวทน้ำแข็งนั่นมาใช่ไหมและใช้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ซาสกิเลยบอกไปว่าใช้ได้เมื่อไม่กี่วันก่อนเองครับเธอถึงกับเจ็บใจที่ถูกผู้มีพลังพิเศษจรจัดช่วยเอาไว้เธอเลยบอกกับซาสกิว่าหลังจากนี้ช่วยตามเธอมาหน่อยได้ไหมไม่ต้องห่วงเธอไม่ทำอะไรแย่ๆหรอกในระหว่างที่เธอกำลังโทรศัพท์คุยกับองค์กรซาสกิก็ได้ยืนคิดว่าเธอนั้นใช้เวทได้เหมือนกับเรางั้นหรอแต่ก็คงไม่แปลกหรอกนะเพราะว่าพีจังนั้นก็ยังมาจากต่างโลกเลยซาสกิเลยถามกับเธอว่าจะไปไหนหรอเขาขอกลับบ้านไปแป๊บนึงได้ไหมเธอเลยหันไปบอกกับซาสกิว่ากลับไปบ้านแล้วก็เตรียมชุดมาด้วยล่ะสงสัยคืนนี้จะได้ค้างคืนซาสกิก็บอกไปว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานนะแต่เธอก็บอกว่าเรื่องนั้นเธอจะคุยกับองค์กรให้ซาสกิได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสยองขึ้นมาเลยจากนั้นซาสกิเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับพีจังฟังพีจังก็คอยแอบดูเธอที่นอกหน้าต่างแต่เขาสัมผัสถึงพลังเวทของผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เลยเธอได้พูดว่าผู้มีพลังวิเศษใช่ไหมคงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนโครงสร้างที่ต่างออกไปจากเวทมนต์ละมั้งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะไม่ใช่ว่าโลกนี้อาจจะเกิดเรื่องที่คล้ายๆกันโดยที่ใช้หลักการจากต่างโลกของพีจังแต่เรื่องราวพวกนี้ก็ต้องไปพิสูจน์แล้วนะยังไงก็ต้องรบกวนพีจังด้วยล่ะหลังจากที่ซาสกิเก็บของเสร็จและกำลังเตรียมตัวออกไปเขาก็ได้เจอกับนักเรียนสาวอีกแล้วซึ่งเด็กนักเรียนสาวก็มีเรื่องที่จะคุยกับซาสกิด้วยแต่ว่าตอนนี้ซาสกิยังไม่ว่างเอาไว้เขากลับมาไว้ค่อยคุยที่หลังนะหลังจากนั้นซาสกิก็ได้มาพบกับหญิงสาวเขาบอกกับเธอว่าเขาจะเอานกกระจอกชวาไปด้วยนะคงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมเธอก็ตอบกับว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกแล้วเธอก็ได้แนะนำตัวเธอมีชื่อว่าโฮชิซากิและเธอก็ขอบคุณซาสกิที่ได้ช่วยเหลือเธอเอาไว้หลังจากนั้นเธอก็ได้อธิบายเกี่ยวกับผู้มีพลังพิเศษเป็นคำที่เรียกใช้ตัวตนคล้ายๆกับจอมเวทที่กำเนิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
มีอัตราการเกิดพลังพิเศษราวๆ1 ใน 1,000 คนเมื่อยืนยันว่าพลังพิเศษตื่นขึ้นแล้ว1 ครั้งมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปอีกพลังพิเศษจะมีได้คนละ1 อย่างแต่ในปัจจุบันยังยืนยันไม่ได้ว่าพบคนที่มีพลังพิเศษ2 อย่างแต่ถ้าใช้พลังพิเศษซ้ำๆอานุภาพก็จะเพิ่มขึ้นไม่ก็ขอบเขตการใช้งานก็จะกว้างขึ้นเธออธิบายพลังของเธอสามารถควบคุมน้ำได้เธอสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิน้ำได้อีกด้วยพลังพิเศษที่ใช้ได้มีอยู่เยอะตั้งแต่พลังที่สามารถทำลายเมืองได้ทั้งเมืองไปจนถึงที่มีพลังพิเศษก็ไม่ต่างจากเดิมแน่นอนว่าพลังพิเศษที่เป็นอันตรายมีอยู่เยอะและก็ยังมีผู้ที่มีพลังพิเศษใช้ในการก่ออาชญากรรมและนี่คือเป้าหมายที่พวกเธอต้องจับกลุ่มและนี่ก็คืองานของเธอการที่ผู้มีพลังพิเศษปรากฏตัวขึ้นพวกเขาจะต้องไปลงทะเบียนกับองค์กรที่กำกับดูแลของรัฐบาลญี่ปุ่นซาซากิเองเขายังไม่รู้เรื่องนี้เลยเธอก็บอกว่าไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าเรื่องนี้เป็นความลับระดับชาติเลยนะและแล้วพวกเขาก็เดินทางมาถึงกรมควบคุมปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติโฮชิซากิก็ได้บอกกับซาซากิว่าต่อจากนี้ไปที่นี่คือที่ทำงานของคุณซาซากิถึงกับตกใจอย่างหนักที่จริงแล้วเธอเพิ่งได้ลงทะเบียนให้กับซาซากิเมื่อกี้น่ะจะบอกไว้ก่อนนะว่ามาทำงานที่นี่น่ะสวัสดิการดีสุดๆเลยนะแถมรายได้ก็ยังสูงอีกด้วยแต่เรื่องนั้นไว้คุยรายละเอียดที่หลังละกันตอนนี้โฮชิซากิเธออยากดูพลังของซาซากิหน่อยนะช่วยแสดงให้ดูหน่อยได้ไหมซาซากิเขาต้องคิดรอบคอบหน่อยละกันนะเพราะเขานั้นจะแสดงพลังต่ำๆให้ดูละกันไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาในองค์กรก็ได้เขาเลยบอกไปว่าเขาสามารถยิงน้ำแข็งได้ครับเธอเลยให้ซาซากิแสดงพลังให้ดูซาซากิก็ได้เสกน้ำแข็งออกมาโฮชิซากิเธอรู้สึกดีมากๆเพราะว่าพลังของซาซากินั้นสามารถใช้ร่วมกับเธอได้เป็นอย่างดีเลยเพราะเธอนั้นใช้พลังน้ำเธอสามารถทำให้น้ำแข็งละลายเป็นน้ำได้และอีกอย่างซาซากิก็กลายเป็นจุดกำเนิดของน้ำเท่านี้แหละเธอสามารถใช้พลังอย่างไม่จำกัดได้แล้วอีกอย่างเวลาไปบุกสถานที่อันตรายเธอก็จะไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วตอนนี้เธอก็ได้เริ่มวางแผนขั้นตอนต่อไปแต่ซาซากิไม่อยากออกไปไหนเลยอยากอยู่ในที่ทำงานว่าแต่เราไม่ต้องออกแบบประจนภัยก็ได้นี่ครับแต่เธอก็บอกว่ายิ่งผลงานดียิ่งมีรายได้สูงขึ้นนะบอกเลยตอนนี้ซาซากิงานเข้าแล้วล่ะหลังจากนั้นซาซากิก็มาพักที่ห้องใหม่แต่ยังไงซะซาซากิก็ต้องไปส่งสินค้าแล้วก็ต้องไปให้เงินเดือนเฟนอีกแต่ถ้าว้าไปจากที่นี่ตอนนี้ก็คงจะไม่สะดวกและไม่รู้ว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิดอยู่ไหมมีเครื่องดักฟังอยู่หรือเปล่าเอาเป็นว่าเขาจะพาพีจังออกไปเดินเล่นข้างนอกแล้วกันแต่ถ้าว่าออกมาแล้วก็ยังถูกสะกดรอยตามอยู่ซาซากิก็กังวลว่ากลัวจะไปส่งสินค้าไม่ทันพีจังบอกว่าเวลาโลกนี้กับต่างโลกมันห่างกัน1 ชั่วโมงถ้าเราไปสายนิดหน่อยก็บอกว่าเราติดธุระหนักอยู่แค่นั้นก็พอตอนนี้ซาซากิต้องหาทางไปจากนั้นซาซากิก็ขอใช้ห้องน้ำห้างเป็นสถานที่วาร์ปไปยังต่างโลกซาซากิได้ไปบอกกับบริษัทฮามันว่าเขาอาจจะเลื่อนส่งสินค้าไปหน่อยและก็ได้ให้เงินเดือนล่วงหน้ากับเฟนิกซ์ด้วยจากนั้นเขาก็รีบกลับมาญี่ปุ่นในตอนเช้าเวลา 6:15 จู่ๆก็มีคนมาปลุกซาซากิสงสัยว่าใครมาปลุกตั้งแต่เช้าเนี่ยพอเปิดประตูออกไปโฮชิซากิก็ได้มาปลุกเขาแต่เช้าเลยเธอนั้นก็ได้ชวนซาซากิไปช่วยงานเธอหน่อยแต่ว่าซาซากินั้นยังไม่อยากออกไปเลยเธอสงสัยว่าซาซากินั้นไม่อยากทำงานร่วมกับเธองั้นหรอซาซากิก็ไม่อยากปฏิเสธหรอกนะแต่ว่าเขายังไม่รู้ตำแหน่งของเธอเลยเธอเป็นพวกลงภาคสนามหรือเปล่าซาซากิได้คิดในใจจู่ๆเธอก็บอกว่าคนอายุเยอะเนี่ยใช้งานยากจริงๆเลยนะในระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นจู่ๆผู้การก็โผล่เข้ามาผู้การได้สะกดตามรอยเธอมาเห็นเธอมีไฟในการทำงานดีแต่ถ้าจะเอาเด็กใหม่ไปเอี่ยวด้วยคงไม่ดีหรอกมั้งจากนั้นผู้การก็แนะนำตัวให้กับซาซากิได้รู้จักเขามีชื่อว่าอาคุสึเขาเป็นหัวหน้าของซาซากิและเป็นหัวหน้าของโฮชิซากิด้วยจากนั้นผู้การเลยไล่ให้เธอไปเขียนงานเอกสารเรื่องเมื่อวานซะผู้การจะต้องให้ซาซากิเข้าการอบรมก่อนและผู้การก็ได้ยื่นโทรศัพท์มือถือให้เอาไว้ติดต่อยามฉุกเฉินและจะต้องให้ซาซากิพกไว้ติดตัวตลอดเวลาแต่ซาซากิคิดว่าถ้าเกิดโทรมาในวันหยุดล่ะไม่งั้นก็อดผ่อนคลายเลยเขาคิดว่าจะเอาไว้ต่างโลกดีไหมการสื่อสารทั้งหมดของที่นั่นมันก็ไร้ผลด้วยในระหว่างที่เขาคิดอยู่นั้นผู้การจะต้องขอตัวออกไปก่อนถ้าไม่มีอะไรเข้าใจก็ส่งเมลหรือโทรมาหาได้ตลอดเลยนะหลังจากนั้นซาซากิก็ได้มาอบรมการเป็นพนักงานใหม่ได้ทดสอบสมรรถภาพทางกายได้ถ่ายรูปประจำตัวแล้วก็มานั่งอบรมเกี่ยวกับองค์กรมันเป็นองค์กรแห่งความลับที่ไม่สามารถเผยแพร่ได้และตอนนี้ตำแหน่งของซาซากิก็กลายเป็นผู้บังคับหมู่ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันกับโฮชิซากิจากนั้นซาซากิถามกับคนอบรมว่าโฮชิซากิทำงานประเภทไหนหรอครับแต่คนอบรมก็ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้หรอกนะเอาเป็นว่าพยายามเข้าละและหลังจากนั้นการอบรมก็ได้จบลงและเขาก็ได้เบี้ยเลี้ยงมาตอบแทนด้วยได้ตั้ง1 ล้านเยนเลยล่ะหลังจากนั้นซาซากิก็กลับมาที่บ้านของตัวเองและเขาก็ได้เจอกับเด็กสาวนักเรียนอีกแล้วเธอตั้งตารอที่จะคุยกับซาซากิเรื่องที่เธอจะคุยก็คือเธอได้ทำขนมคุกกี้มาให้และเธอก็ขอถามอีกอย่างหญิงสาวที่มาด้วยกันในตอนนั้นกำลังคบหากับลุงอยู่หรอคะซาซากิก็บอกว่าเธอนั้นเป็นแค่หัวหน้างานแต่เด็กสาวนักเรียนคนนั้นก็สงสัยว่าเป็นถึงหัวหน้างานแต่ทำไมยังดูสาวอยู่นะซาซากิเขาก็ไม่สามารถบอกข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรได้หรอกนะ
ถ้าเกิดบอกไปแล้วก็งานเข้าแน่นอนเอาเป็นว่าซาสกิจะไม่พูดอะไรงั้นลาตรีสวัสดิ์นะครับดูเหมือนว่าเด็กสาวคนนั้นกำลังแอบชอบคุณลุงซาสกิอยู่นะหลังจากที่ซาสกิเปิดประตูเข้ามาเขาก็ได้ยินเสียงร้องของพี่จังดังลั่นเลยดูเหมือนว่าพี่จังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างซาสกิเลยวางโทรศัพท์ขององค์กรแล้วรีบพาพี่จังออกมาข้างนอกพี่จังได้บอกว่ามีคนแอบเข้ามาในห้องของเขาและได้แอบติดตั้งอะไรบางอย่างน่าจะเป็นอุปกรณ์ดักฟังแล้วก็วงจรปิดหลังจากนั้นซาสกิก็กลับมาที่ห้องและได้แกะอุปกรณ์ทั้งหมดออกจู่ๆผู้การก็โทรเข้ามาซาสกิก็เลยบอกไปว่าอย่าเอาอะไรมาติดในห้องผมอีกไม่งั้นต่อจากนี้ผมอาจจะฟังคำสั่งของผู้การได้ยากขึ้นนะครับจู่ๆผู้การก็ชมซาสกิว่าเก่งมากช่วงนี้มีคนมององค์กรของเราเรื่องไม่ดีเยอะและนี่ก็เป็นเหมือนการทดสอบฝีมือของเด็กใหม่เมื่อรู้ว่าซาสกิไม่ใช่ศัตรูขององค์กรแต่ถ้าเป็นพวกศัตรูขององค์กรแล้วก็มันจะเอาอุปกรณ์พวกนี้ออกโดยทันทีเพราะผู้การนั้นเคยจับหนอนบ่อนไส้ได้หลายครั้งแต่ในการทดสอบในครั้งนี้คนพวกนั้นจะโดนจับโป๊แตกหรือไม่ก็ตีหน้าซื่อและเมื่อพูดถึงผู้มีพลังพิเศษมักจะมีแต่คนประเภทเข้าสู้อย่างเดียวและก็มองว่าตัวเองเป็นผู้ถูกเลือกเพื่อความควบคุมและการกระตุ้นให้ลงทะเบียนเข้าสู่องค์กรพวกเราจึงยินดีต้อนรับบุคคลที่มากฝีมือและซื่อสัตย์อย่างซาสกิมากและต่อจากนี้ก็ขอฝากนายด้วยนะซาสกิตอนนี้ซาสกิก็เข้าใจหมดแล้วหลังจากนั้นก็วางสายไปพี่จังเดินเข้ามาบอกกับซาสกิว่าดูเหมือนว่าผู้การนี้จะประมาทไม่ได้เลยนะและอีกอย่างเรื่องการซื้อของจากต่างโลกล่ะแต่ซาสกิดูเวลาแล้วตอนนี้มันก็ตี 3แล้วงั้นวันนี้ขอพักหน่อยแล้วกันเขานึกว่าวันนี้จะเริ่มต้นได้ดีแต่ดูเหมือนว่าเขาจะห่างจากการใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์ในต่างโลกไปไกลมากๆแล้วนะจากนั้นซาสกิก็ขอตัวนอนก่อนแต่เดี๋ยวก่อนได้ไหมซาสกินายลืมให้อาหารพี่จังน่ะและภาพก็ตัดมาที่ผู้การได้มาส่องประวัติของซาสกิและเขาคิดว่าซาสกินั้นท่าทางจะใช้งานได้จริงๆนะตอนที่2ซาสกิได้มาฝึกเวทมนต์ที่ต่างโลกพี่จังก็ชื่นชมซาสกิว่าเขาสามารถใช้เวทระดับกลางได้นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะเพราะว่าถ้าเป็นนักเวทปกติแล้วก็ต้องใช้เวลาถึง10 ปีเลยกว่าจะได้เวทระดับกลางและตอนนี้เองซาสกิก็ได้เรียนรู้เวทฟื้นฟูกับเวทอัศนีแต่ก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจำคาถาไม่ค่อยได้พี่จังก็เลยแนะนำงั้นก็ใช้ตำราเวทซะสิซาสกิสงสัยว่าไอ้ตำราเวทเนี่ยมันอยู่ที่ไหนหรอหรือว่าต้องลงไปดันเจี้ยนก่อนหรอถึงจะได้มาพี่จังก็บอกว่าตำราเวทก็อยู่ข้างหน้านายไงตำราเวทจริงๆแล้วไม่ใช่แค่หนังสือหรอกนะจะเข้าถึงแก่นแท้ของมันได้ไม่ว่าโทรศัพท์ก็เป็นตำราเวทได้หลังจากนั้นพวกเขาก็เตรียมตัวไปเสนอขายสินค้าต่อและก็จะแวะไปทานอาหารที่ร้านอาหารของเขาสักหน่อยแต่ว่าทำไมพี่จังตัวเล็กขนาดนี้ถึงกินเยอะจังนะฮะนินทาข้าเหรอแล้ววันนี้สินค้าที่ซาสกิมานำเสนอก็คือวิทยุสื่อสารทำเอาคุณมาร์กเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยและอีกอย่างนะซาสกิบอกว่าวิทยุสื่อสารนั่นต้องใช้คู่กับถ่านและถ่านก้อนแค่นี้มันมีประโยชน์มากๆเลยนะแต่ถ้าใช้คู่กันแล้วมันจะมีระยะเวลาแค่1 วันแต่ถ้าถ่านหมดแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่คุณมาร์กคิดว่าของแบบนี้มันมีประโยชน์สุดๆเลยต่อให้จะจ่าย100 เหรียญทองดูยังไงสินค้านี้ก็คุ้มเกินราคาและดูเหมือนว่าสินค้าตัวนี้น่าจะถูกใจคุณมาร์กสุดๆเลยล่ะซาสกิก็รู้สึกโล่งใจหน่อยเพราะว่าสินค้าจะได้หมดสต็อกสักทีซาสกิต้องขอโทษกับคุณมาร์กด้วยที่ทำให้รอนานแต่คุณมาร์กนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยคุณมาร์กเลยถามว่าสถานการณ์ที่น่าสงบลงแล้วหรอสถานการณ์ที่ว่าก็คือซาสกิได้สร้างขึ้นมาแต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่จู่ๆคุณมาร์กก็ขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคุณมาร์กเลยถามกับซาสกิว่าต่อจากนี้สินค้าตัวไหนที่นำเข้ามาเขาจะเหมาหมดเลยได้ไหมแล้วก็ฝากเรื่องซาสกิช่วยลดราคาหน่อยได้ไหมซาสกิสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณมาร์กก็บอกว่าที่จริงแล้วท่านไวเขามิลเลอร์บอกกับเขาว่าสินค้าที่ซาสกินำมาเสนอท่านไวเขาบอกว่าให้เหมาหมดเลยและก็บอกอีกว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านมันแย่ลงแต่ว่านี่ก็เป็นการคาดเดาและคุณมาร์กก็บอกให้ซาสกิระวังตัวเอาไว้นะครับหลังจากนั้นซาสกิก็ออกมาข้างนอกเขากำลังจะไปร้านอาหารต่อเฟนก็ออกมานอกร้านกำลังรอต้อนรับเขาอยู่เลยซาสกิก็ถามกับเฟนว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างตอนนี้ทางร้านอาหารกำลังไปได้สวยเลยครับลูกค้าเต็มไปหมดเลยและจู่ๆซาสกิก็ควักเงินเดือนออกมาให้เฟนเนี่ยถึงกับตกใจใหญ่เลยล่ะนะแล้วก็ซาสกิก็ได้หยิบกระดาษออกมานั่นมันเป็นสูตรอาหารบางอย่างที่อยากให้เฟนทำให้หลังจากนั้นซาสกิกับพีจังก็ได้กินอาหารฝีมือเฟนทุกครั้งที่กลับมาต่างโลกในตอนเช้าคุณโฮชิซากิก็ได้โทรมาเธอบอกว่าตอนนี้มีงานให้ช่วยน่ะรีบมาหน่อยได้ไหมแต่ซาสกินั้นกำลังงงเงียอยู่เลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นผู้การได้โทรมาหลายสายแล้วนะตอนนี้ซาสกิต้องรีบลุกไปแต่งตัวรีบไปแล้วแหละหลังจากนั้นซาสกิก็รีบมาหาผู้การทันทีเขาขอโทษด้วยที่มาสายผู้การก็เข้าใจนะเพราะว่านี่เป็นงานเร่งด่วนจู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินออกมาเขาสงสัยว่าหมอนั่นเป็นใครผู้การเลยแนะนำซาสกิให้กับพวกคนกลุ่มนั้นได้รู้จักพวกคนกลุ่มนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะงั้นก็ฝากดูแลเด็กใหม่ด้วยล่ะและ
งานแรกของซาสกิก็มาถึงมีกลุ่มเคลื่อนไหวในเมืองหลวงพยายามเปิดโปงเรื่องทั้งหมดสมาชิกของพวกมันทั้งหมดเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษนอกกฎหมายพวกนั้นปฏิเสธการลงทะเบียนให้กับทางการซาสกิคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาไม่ลงทะเบียนหรอกครับผู้การบอกว่าไม่ใช่เรื่องนั้นแต่มีหนึ่งในสมาชิกใช้พลังพิเศษก่อคดีทำลายร่างกายซาสกิได้ดูรูปของสมาชิกกลุ่มนั้นทั้งหมดและหนึ่งในนั้นก็มีคนที่เคยทำลายร่างกายของโฮชิซากิด้วยผู้การอธิบายอีกว่าต้องมีหนึ่งในนั้นที่ทำการก่อคดีทำลายร่างกายขึ้นและตอนนี้ก็ได้รู้แหล่งกบดานมันแล้วดังนั้นพวกเราต้องรีบเข้าไปจับกุมและแล้วภารกิจแรกของซาสกิก็ได้เริ่มต้นขึ้นตอนนี้ซาสกิได้แต่งชุดเป็นหน่วยสวาทแบบชุดแน่นจัดเต็มแต่ว่าซาสกินั้นก็ยังกังวลอยู่เลยโฮชิซากิก็เลยบอกกับซาสกิว่าไม่ต้องกังวลหรอกนะนายไม่ได้เข้าปะทะตรงๆซะหน่อยแต่ซาสกิคิดว่าเขาเป็นคนสนับสนุนแนวหน้ายังไงก็ถูกหมายหัวอยู่แล้วล่ะนะไอพวกที่เคยออกภารกิจมาก่อนก็ได้หัวเราะย้อนซาสกิใหญ่เลยพวกนั้นเลยบอกให้โฮชิซากิช่วยดูแลเด็กใหม่หน่อยนะซาสกิก็ถามกับโฮชิซากิว่าคุณโฮชิซากิไม่กลัวบ้างหรอครับนี่มันเป็นการใช้พลังพิเศษต่อสู้กันนะครับไม่ใช่การดวลปืนทว่าโฮชิซากิก็ไม่ได้กลัวอะไรสักนิดเพราะว่าทางงานยิ่งเสี่ยงอันตรายมากเท่าไหร่แล้วก็เงินมันก็จะยิ่งสูงขึ้นยังไงล่ะแต่ก็เอาเถอะนะเธอรอการสนับสนุนของซาสกิอยู่นะจู่ๆซาสกิก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเกิดได้รับบาดเจ็บจะมีประกันให้ใช่ไหมครับและแล้วทุกหน่วยก็มาถึงแหล่งกบดานของคนร้ายจากนั้นพวกเจ้าหน้าที่ก็ได้บุกเข้าไปเขาสั่งให้ทุกคนที่นั่นยกมือขึ้นแต่ทว่าที่นั่นกลับเงียบสนิทพวกเจ้าหน้าที่ต่างคิดว่าเรามาผิดสถานที่งั้นหรอแต่ทว่าโฮชิซากิล้างสังหรณ์ใจไม่ดีเลยเธอเลยสั่งให้ซาสกิออกไปจากที่นี่เถอะในระหว่างที่ทั้งสองเดินออกไปจู่ๆก็มีเสียงร้องของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นพวกเจ้าหน้าที่ก็รีบติดต่อกองบัญชาการทันทีตอนนี้ดูเหมือนว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวแล้วแต่ว่าพวกเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ถูกตัดขาดจากกองบัญชาการแล้วจู่ๆก็มีบางอย่างโจมตีพวกเจ้าหน้าที่มาตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นติดกับดักซะแล้วสิและจู่ๆของทุกอย่างมันก็ลอยขึ้นไปแล้วมีลมขนาดใหญ่ทำให้เกิดพายุซาสกิสงสัยว่านี่มันเกิดจากพลังเวทลมแต่ดูแล้วมันอาจจะไม่ใช่หรือว่านี่มันคือไซโคเนซิสกันนะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องหนีตายที่เขากำลังต่อสู้อยู่นั้นเป็นพวกที่มีพลังพิเศษระดับสูงทางเจ้าหน้าที่ก็ได้โจมตีกลับไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ผลอะไรเลยตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่โดนโจมตีอย่างหนักส่วนทางซาสกินั้นโฮชิซากิได้บอกกับซาสกิว่าช่วยสนับสนุนเธอหน่อยจากนั้นซาสกิก็ได้สนับสนุนเธอและเธอก็ได้สร้างโล่น้ำขึ้นมาแต่นั่นก็ทำได้แค่ป้องกันตอนนี้ซาสกิก็ได้คิดว่าต้องหาตำแหน่งของคนร้ายให้ได้ก่อนไม่งั้นเขาทำงานลำบากแน่และอีกฝั่งหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่กำลังโดนเล่นงานอยู่แต่ทว่าโฮชิซากิก็ได้ใช้เวทน้ำของเธอช่วยเจ้าหน้าที่คนนั้นไว้ได้โฮชิซากิได้บอกกับซาสกิว่าให้เขารีบหนีไปเถอะขืนอยู่แบบนี้เขาตายแน่นอนซาสกิเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะเขานั้นเป็นแหล่งกำเนิดพลังของโฮชิซากิถ้าเกิดเขาไม่อยู่แล้วก็โฮชิซากิเองอาจจะตายก็ได้เขาเลยบอกกับโฮชิซากิว่าเขาจะไม่มีทางทิ้งพาร์ทเนอร์ของเขาไปแน่นอนโฮชิซากิที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับอึ้งไปเลยแต่ความจริงแล้วซาสกิไปอ่านหนังสือเล่มนึงมาถ้าเกิดทิ้งเพื่อนร่วมงานในหน้าที่แล้วก็มีโทษร้ายแรงเลยแหละนะและในระหว่างนั้นเองคนร้ายที่มีพลังพิเศษคนแรกก็โผล่ออกมามีคนร้ายอีกคนได้จับตัวโฮชิซากิลอยขึ้นมาแต่คนร้ายหญิงสาวได้บอกว่าปล่อยเธอคนนั้นลงซะจากนั้นโฮชิซากิก็รีบใช้เวทน้ำของเธอประคองตัวเธอเอาไว้จากนั้นเธอก็ได้ใช้พลังเวทโจมตีใส่คนร้ายหญิงสาวคนนั้นแต่ทว่าโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำอะไรคนร้ายหญิงสาวนั้นได้เลยและดูเหมือนว่าคนร้ายหญิงสาวคนนั้นสามารถจัดการกับโฮชิซากิได้อย่างสบายแต่เธอก็ไม่ฆ่าหรอกนะเพราะว่าเธอถูกใจในตัวโฮชิซากิและพลังเวทน้ำของโฮชิซากินั้นอาจจะเป็นประโยชน์ต่อพวกมันก็ได้และคนร้ายหญิงสาวคนนั้นก็รู้ว่ายังเหลืออีกคนสินะเธอบอกให้ซาสกิออกมาซะตอนนี้ซาสกิก็เริ่มคิดหาแผนการแล้วเขาคิดอะไรหลายๆอย่างและจู่ๆซาสกิก็เดินออกมาแนะนำตัวกับเธอให้รู้จักผมชื่อซาสกินะครับหญิงสาวคนร้ายก็ถามกับซาสกิว่านายเป็นคนที่ส่งน้ำมาให้ยายนี่สินะแสดงว่านายร่วมมือกันเพื่อให้เกิดพลังที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นสินะตอนนี้ซาสกิถูกหญิงสาวคนร้ายอ่านเกมออกแล้วสินะซาสกิเริ่มคิดหาแผนใหม่แต่แผนที่ว่ามันก็ไม่ใช่อะไรเลยเขาได้อ่านพลังของหญิงสาวคนร้ายนั่นและก็ดูจากความสามารถต่างๆเขาเลยอยากรู้ชื่อคนของกลุ่มที่มีพลังพิเศษนี้จังเลยแต่หญิงสาวคนร้ายนั้นก็ทำท่างงๆแล้วบอกว่านี่ไม่รู้จักเธอจริงๆหรอแสดงว่าซาสกินั้นเป็นเด็กใหม่สินะตอนนี้ซาสกิซวยแล้วไงแต่ถ้าว่าซาสกิต้องเริ่มคิดแผนการใหม่ตอนนี้ซาสกิต้องรู้ให้ได้ว่าคนร้ายมีอยู่กี่คนเขาเลยบอกกับหญิงสาวคนร้ายนั้นว่ายังไงก็ขอทักทายให้ครบทุกคนหน่อยได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ซาสกินั้นอยากรู้จำนวนของคนร้ายที่อยู่ที่นี่หญิงสาวคนนั้นคิดว่าซาสกินั้นมองโลกในแง่ดีจังเลยนะแถมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ยังใจเย็นอยู่ได้แต่ยังไงซะเธอก็ไม่ให้ซาสกิทักทายใครสักคนหรอกนะตอนนี้ซาสกิเริ่มคิดแผนใหม่เขาจะโจมตีไม่ให้โดนคุณโฮชิซากิแล้วกันจากนั้นซาสกิก็เริ่มใช้คาถาส่วนหญิงสาวคนร้ายคิดว่านี่ซาสกิกำลังสวดมนต์อยู่หรือไงจากนั้นซาสกิก็ถึงข่าวออกโรงบ้างแหละนะเขาได้ใช้พลังเวทอัศนีโจมตีใส่หญิงสาวคนร้ายนั่นหญิงสาวคนร้ายมันถึงกับตกใจแล้วก็รีบหลบทันทีจากนั้นซาสกิก็หันไปโจมตีอีกด้านหนึ่งและการโจมตีของเขานั้นรุนแรงสุดๆจนทำให้คนร้ายอีก2คนเปิดเผยตัวออกมาตอนนี้ซาสกิเริ่มรู้จำนวนคนร้ายมากขึ้นแล้วจู่ๆหญิงสาวคนร้ายนั่นก็ถามกับซาสกิว่าเขาเป็นใครกันแน่ซาสกิก็บอกไปแล้วไงว่าเขาเป็นเด็กใหม่เพิ่งเข้ามาอยู่กรมได้แค่ไม่กี่วันเองและตอนนี้ซาสกิก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับหญิงสาวคนร้ายนั่นข้อเสนอที่ว่าก็คือไม่เอาเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ไปบอกคนอื่นและซาสกิจะไม่ลงมือทำร้ายพวกคนร้ายที่นี่อีกด้วยและเรื่อง
ในครั้งนี้ก็ถือว่าเสมอกันไปหญิงสาวคนร้ายเธอก็ตอบรับข้อเสนอต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแต่เธอก็ยื่นข้อเสนอให้กับซาสกิว่าสนใจมาเข้าองค์กรเดียวกับเธอไหมซาสกิก็รีบปฏิเสธทันทีเขาได้อยู่องค์กรที่มั่นคงแล้วตอนนี้ก็อุ่นใจดีครับแต่หญิงสาวคนร้ายเธอก็หวังว่าถ้าซาสกิสนใจเธอก็จะรอนะถ้างั้นเธอจะขอตัวไปก่อนนะแต่ซาสกิบอกว่าขอถามอีกเรื่องนึงได้ไหมตอนนี้พวกเจ้านายของเขาเป็นยังไงบ้างเพราะได้ข่าวมาว่าตอนนี้ติดต่อกองบัญชาการไม่ได้เลยเธอก็ยิ้มในความทื่อเล็กน้อยแล้วก็บอกว่างั้นขอตัวไปก่อนละตอนนี้ซาสกิก็รอดแล้วล่ะนะหลังจากนั้นซาสกิก็รายงานกับผู้การให้ฟังว่าพวกกลุ่มคนร้ายได้หนีออกไปเองแต่การรายงานนี้ดูเหมือนว่าผู้การนั้นจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะแต่ก็เป็นว่าผู้การขอโทษด้วยที่ทำให้งานแรกของนายเจองานหินเลยเอาเป็นว่าวันนี้ก็กลับไปพักผ่อนได้เต็มที่เลยนะหลังจากนั้นซาสกิก็มาดูอาการของโฮชิซากิก็อยากขอบคุณซาสกินะเธอเลยถามกับซาสกิว่าหลังจากนี้ซาสกิว่างอยู่ไหมเธอจะแสดงความขอบคุณน่ะหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็มาที่ร้านอาหารกันโฮชิซากิเธอก็ขอบคุณที่ซาสกินั้นได้ช่วยเธอไว้แต่ซาสกิก็ถ่อมตัวนิดนึงว่าเขานั้นไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ช่วยคุณโฮชิซากิไม่บาดเจ็บก็พอแล้วอีกอย่างนะผมแค่ทำตามหน้าที่เท่านั้นเองเอาเป็นว่าโฮชิซากิก็ต้องขอบคุณที่ซาสกิช่วยเธอเอาไว้นะตอนนี้เรามาสั่งอาหารกันดีกว่าโฮชิซากิเธอก็รีบสั่งอาหารทันทีว่าแต่เครื่องดื่มเอาเป็นอะไรดีนะซาสกิก็สั่งคราฟต์เบียร์ไปส่วนโฮชิซากิเธอก็กินแค่น้ำเปล่าซาสกิเลยสงสัยว่าคุณโฮชิซากิไม่กินแอลกอฮอล์หรอครับโฮชิซากิเธอก็อยากกินอยู่หรอกแต่ว่าเธอนั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยซาสกินี่ถึงก็ตกใจอย่างหนักจริงๆแล้วโฮชิซากิเธอมีอายุแค่16อยู่เลยก็เพราะด้วยความที่เธอเป็นเด็กนี่แหละเธอเลยโดนเพื่อนร่วมงานดูถูกยังไงล่ะแต่ซาสกิไม่คิดแบบนั้นหรอกนะถึงคุณโฮชิซากิเป็นแค่เด็กมัธยมแต่มีความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มที่ทั้งที่เด็กมัธยมคนอื่นๆน่าจะสนใจเรื่องอื่นมากกว่านี้แต่เอาตรงๆนะที่โฮชิซากิตั้งใจทำงานก็เพราะงานนี้มันเงินดียังไงล่ะงั้นเอาเป็นว่าเรามาฉลองให้กับภารกิจแรกกันดีกว่าอ้าวชนหลังจากที่ซาสกิกลับมาจากร้านอาหารและระหว่างทางเขาก็ได้เจอกับเด็กสาวผมชมพูเธอกำลังคุยหาอะไรสักอย่างอยู่ซาสกิเห็นท่าไม่ดีจะแจ้งความดีไหมแต่ว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วด้วยแต่ถ้าว่าขืนปล่อยไว้แบบนี้ก็ไม่ได้อีกด้วยพอซาสกิหันไปดูอีกทีตอนนี้เด็กสาวผมชมพูก็หายไปแล้วทว่าเด็กสาวผมชมพูนั้นได้ลอยอยู่บนหัวเขาซาสกิถึงกับตกใจแล้วจู่ๆเด็กสาวผมชมพูก็เปิดประตูวาร์ปเข้าไปในอีกมิตินึงและเธอก็ได้บอกกับซาสกิว่าไว้เจอกันใหม่นะคะคุณลุงก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้ถ้าคุณผู้ชมถูกใจหรือว่าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะ